ก่อนที่จะไปดูคลิปเต็มๆนะครับอย่าลืมกด Subscribe ห้องข่าวบันเทิงด้วยครับผมต้อนรับคุณสิงโตนำโชคค่ะมาครับคุณปอนมาดิสวัสดีครับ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 คุณแสดงว่าคุณเป็นคนที่รักสุขภาพมากใช่ไหมคุณออกกำลังกายอยู่บ่อยๆใช่ครับผมมีคนขอร้องมารู้คุณจะมาครับครับผมขอดูหน่อยเถอะง่ายดีไม่ได้ไม่ได้นักเกียรตินักเกียรติออกอากาศไม่ดีไม่ดีครับผมซิกแพคคุณเนี่ยฮะครับเฮ้ยแน่นดีจริงตอนต้องจับต้องบอกด้วยผมจะได้เก่งถูกต้องไปตามดูในอินสตาแกรมของเขาตามดูแล้วนะคะไปตามดูเฮ้ยแน่นจริงคุณพรใช่ไหมคะจริงจริงแต่ว่าเก่งไว้เก่งไว้เนาะค่ะอย่าเพิ่งเก่งมากเดี๋ยวต้องร้องเพลงให้เราฟังด้วยนะมาวันนี้มาพร้อมกับอัลบั้มใหม่ออกเทปใหม่เราพี่สิงโตออกเทปใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมีเนื้อเพลงข้างเทปไหมมีเนื้อเพลงในเทปมีครับผมมีหน้าเอหน้าบีเนาะเหมือนทำเหมือนที่พี่เอทำทุกอย่างแล้วแบบเดียวกันเลยฮะก็เป็นอัลบั้มชุดที่3อัลบั้มชุดที่3ชื่อชุดว่าJust Have Fun With It อัลบั้มพี่จริงปะเนี่ยทำไมต้องอ่านด้วยมันมีข้างล่างเลยสับสนอัลบั้มนี้ภรรยาตั้งชื่ออัลบั้มให้นะครับ Just Have Fun With It ก็แบบว่าก็แค่สนุกไปกับมันหายไป3ปีแล้วนะใช่ไหมฮะที่ไม่ได้มีอัลบั้มนี้ออกมาใช่ครับแต่ว่าทำเพลงออกมาเรื่อยๆนะครับออกเป็นซิงเกิลครั้งนี้ก็เพิ่งจะรวมเป็นอัลบั้มที่จะวางขายวันที่26พฤษภาคมนี้แล้วก็มีคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มด้วยนะครับเอาคุณขายของเลยใช่ไหมเนี่ยขายเลยเอาเลยไม่งั้นเอาเลยคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มวันที่26ที่โฟร์เฮาส์สุขุมวิท26ครับผมเอาอย่างนี้วันนั้นที่ไปเนี่ยก็จะได้ฟังเพลงจากอัลบั้มนี้ใช่อัลบั้มนี้แล้วก็อัลบั้มเก่าด้วยแต่ฟังอัลบั้มนี้อย่างเดียวเดี๋ยวจะง่วงก็ไม่ได้เพราะว่าเราอยากฟังเพลงดังใช่ก็มีเพลงฮิตๆก็มีนะครับแล้วเพลงในอัลบั้มใหม่ก็มีแล้วก็ในงานก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายจริงๆร้านนั้นเขาจะเป็นร้านแบบว่าคลื่นจำลองให้เซิร์ฟได้อะไรเงี้ยก็สามารถไปทำกิจกรรมได้ใช่ใช่ใช่สบายนี่นะคะเอาล่ะมาฟังเพลงใหม่เขาก่อนดีกว่าครับผมดิฉันมั่นใจว่าเพลงนี้จะต้องกลายเป็นเพลงแต่งงานสุดฮิตของพศนี้แน่นอนนะคะเพลงนี้มีชื่อว่า Will You Marry Me ค่ะครับผมเลยเนาะเชิญรับฟังครับนาทีตอนนี้ที่เรามีกันอย่างนี้ทุกวันดีๆที่เดินร่วมทางเธอยังคงมั่นใจใช่ไหมถ้าเราจะเดินต่อไปไม่ว่ายังไงยังคงงดงามเธอไม่ต้องถามว่ารักหรือเปล่าแต่ถ้าเธอถามถ้าเธออยากรู้จะบอกคำว่ารักดังๆทันใดให้เธอได้รู้ความจริงในใจสิ่งที่ฉันคิดกับเธอยังไงยังเหมือนเก่าจะบอกคำว่ารักคำเดิมคนดีเพียงเธอเท่านั้นทุกวินาทีไม่มีสักครั้งที่ฉันคนนี้จะเปลี่ยนไปทุกอย่างยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมฟ้ายังคงงดงามสดใสเพราะเรามีกันใช่ไหมแม้นานเพียงใดยังคงงดงามฉันจะดูแลเธอคนนี้ด้วยใจทั้งหมดที่ฉันมีทุกวินาทีให้เธอมั่นใจเธอไม่ต้องถามว่ารักหรือเปล่าแต่ถ้าเธอถามถ้าเธออยากรู้จะบอกคำว่ารักดังๆทันใดให้เธอได้รู้ความจริงในใจสิ่งที่ฉันคิดกับเธอยังไงยังเหมือนเก่าจะบอกคำว่ารักคำเดิมคนดีเพียงเธอเท่านั้นทุกวินาทีไม่มีสักครั้งที่ฉันคนนี้จะเปลี่ยนไปทุกอย่างยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอ้โห
าพี่จะไปร้องบ้างเก็บลิขสิทธิ์พี่มั้ยเนี่ยไม่เก็บครับผมไม่เก็บครับเพราะพี่ก็ไปงานแต่งเยอะมากพี่เพลงนี้ต้องมาแน่ๆปีนี้ขอบคุณมากเลยครับผมโรแมนติกมากเลยแล้วใครที่อยากที่จะไปคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มวันนี้มีกิจกรรมมาให้เล่นด้วยนะคะเยี่ยมเลยครับผมพี่สิงโตเอามาแจกทั้งหมด5รางวัลรางวัลละ4ใบคือแจกเยอะมากเลยพี่สิงโตกลัวคนไปน้อยอบอ้อมแม่กลัวเหงากลัวเหงาเป็นคนที่เหงาไม่ชอบแบบอยู่คนน้อยๆเลยชอบอยู่คนเยอะๆก็เลยเอาบัตรมาแจกเยอะๆเลยครับค่ะวันนี้นะคะก็5รางวัลละ4ใบคุณผู้ชมใครที่อยากจะไปงานคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มนะคะแค่ง่ายๆค่ะบอกชื่อเพลงที่ชอบแล้วก็แท็กคนที่คุณอยากให้ไปด้วยนะคะที่ใต้คอมเมนต์ใน Facebook ห้องข่าวบันเทิงของเราจ้ะรวมค่ะ20ใบอ่ะพูดง่ายๆวันนี้เยอะมากเยอะมากบอกชื่อผิดก็แจกนะครับบอกผิดเพลงก็แจกผิดเพลงก็แจกชื่อเพลงของสิงคงคุณสิงโตนะคะว่าที่เขียนว่าจุดแค่ว่าจุดก็ให้คือถ้าบอกชื่อเพลงไม่ธรรมดาก็แจกเออแจกอยากแจกครับอยากให้ไปนะครับอยากให้ไปดูกันเยอะๆไปดูกันเยอะๆนะครับค่ะ4รางวัลนี้ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะจ้ะให้พี่ถึงตัวฝากอีกทีนึงครับผมก็วันที่26พฤษภาคมนี้นะครับอัลบั้มเต็มก็จะออกมานะครับแล้วก็คอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มที่ร้าน Four House สุขุมวิท26ครับอยากให้ไปกันเยอะๆครับผมค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ถึงตรงนำโชคนะคะขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะขอบคุณครับ